ครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับในรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ครับในช่วงวันและเวลานี้ที่เราจะมาร่วมติดตามการดำเนินงานการทำงานของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายทั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงในอนาคตนะครับทาง Bangkok TV โดยผมยศพรพยุงสุวรรณก็รับหน้าที่ในการดำเนินรายการครับเป็นประจำนะครับที่เราจะกลับมาพบกันหลายเรื่องหลายตอนที่เราได้นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมาอำนาจหน้าที่ของคปก.ภาพรวมการดำเนินงานในรอบ1 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมไปถึงทิศทางการปฏิรูปกฎหมายปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นแนวคิดในเรื่องของระบบบำนาญภาคประชาชนซึ่งทุกตอนก็เป็นท่านอาจารย์สุนีชัยรสที่มาเล่าให้ฟังนะครับก็ได้เห็นถึงสิ่งที่ประชาชนควรรู้แล้วก็ควรทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันและที่สำคัญหวังไปมากกว่านั้นก็คือถ้ามามีส่วนร่วมได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความตั้งใจของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่อยากจะให้ภาคประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า Talk of the Town มีการพูดถึงเรื่องนี้เป็นระยะแล้วก็พอพูดถึงทีไรก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากทีเดียวครับเรื่องของแนวทางการพัฒนาสวัสดิการประกันสังคมให้มีคุณภาพหลายคนมองว่าไม่มีคุณภาพหลายคนไม่อยากไปใช้หลายคนมีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนอีกชนชั้นหนึ่งถ้าจะอยู่ในสวัสดิการประกันสังคมนี้นะครับในเรื่องนี้อาจารย์มองอย่างไรท่านอาจารย์สุนีชัยรสจับเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับมาบอกเล่าให้ฟังท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายครับสวัสดีอีกครั้งครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเดิมแล้วก็วันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจมากครับอาจารย์เพราะว่าคนที่อยู่ในกองทุนนี้แล้วก็มีสิทธิตามกองทุนประกันสังคมจำนวนหลายล้านคนตอนนี้11 ล้าน11 ล้านคนใช่ไหมครับโดยประมาณที่มามีส่วนที่จะต้องทั้งส่งเงินเข้าสมทบแล้วก็ใช้สิทธิตามประกันสังคมนี้มีหลายคนสงสัยมากครับอาจารย์ว่าเรื่องนี้มีปัญหาอาจารย์สุนีก็พูดหลายที่ต่อหลายที่ว่ามันมีปัญหาก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งว่าปัญหาสำคัญของกองทุนประกันสังคมที่ทำให้หลายๆคนไม่รู้สึกภาคภูมิใจไม่อยากจะไปใช้เนี่ยมันคือตรงไหนยังไงครับอาจารย์ประกันสังคมเนี่ยคล้ายๆมันเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานขั้นต่ำที่สังคมควรจะดูแลคนเขาเรียกว่าตั้งแต่เกิดจนตายก็คล้ายๆแนวคิดเดิมเนี่ยเพียงแต่มันไม่สู่ยกระดับไปสู่ความสมบูรณ์แต่ความจริงแนวคิดเนี่ยมาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าทุกคนรับผิดชอบช่วยกันข้าพเจ้าก็สมทบในฐานะคนทำงานนายจ้างสมทบรัฐบาลสมทบเพราะฉะนั้นเป็นกองทุนที่มีลักษณะร่วมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าด้วยความหวังว่ามันจะถูกออกแบบให้เป็นอย่างนี้แล้วสะสมมายาวนานตั้งแต่ปี 2533 ตอนนี้มีเงินทุนหลายแสนล้านบาทอยู่ในมือฟังดูน่าดีใจมากเป็นกองทุนที่ใหญ่โตมากเรียกว่าควรจะพัฒนาไปสู่การดูแลผู้ประกันตนเนี่ยให้ได้มากเพราะมันมีสองปัญหาแรกก็คือ11 ล้านคนที่อยู่ตามระบบของการทำงานภาคเอกชนตอนนี้แล้วก็ไปยกเว้นหน่วยงานภาครัฐส่วนหนึ่งมีหน่วยงานภาครัฐเล็กน้อยที่เข้ามาอยู่ในนี้นี่ภาพที่1แต่คนจำนวนมากอยากเข้าประกันสังคมคือก่อนจะไปถึงปัญหาคุณยศพรถามเลยอยากเล่าให้ฟังนิดนึงที่เขากำลังแก้ไขกฎหมายร่างประกันสังคมฉบับเข้าชื่อของขบวนเนี่ยเขาเรียกร้องประกันแรกขยายจากคนที่อยู่ในระบบโรงงานบริษัทเอกชนหรือว่าภาครัฐอื่นให้ไปสู่แท็กซี่แรงงานนอกระบบกลุ่มที่คนทำงานบ้านที่เป็นเหมือนเราเรียกแม่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้เหมือนกันอยากได้คือทุกคนอยากมีประกันสังคมแบบนี้ไปสู่แท็กซี่ไปสู่อะไรก็ตามเกษตรกรเพราะฉะนั้นเขาสู้หลายกฎหมายกำลังเคลื่อนกันอยู่ตรงนี้ว่า1ตัวประกันสังคมเปิดทางให้ครอบคลุมคำแรกครอบคลุมไปสู่กลุ่มเหล่านี้ซึ่งถ้าครอบคลุมทั้งหมดแรงงานนอกระบบมี20 ล้านคนยังไม่นับอื่นๆอีกก็เท่ากับว่า30 ล้านคนจะเข้ามาสู่ฐานอันนี้แล้วก็ถ้ากฎหมายนี้ผ่านนะคะพี่น้องผู้ทำงานอิสระอะไรต่างๆก็จะได้ฐานตรงนี้แล้วรัฐบาลต้องสมทบจะโยงไปสู่เหมือนบำนาญภาคประชาชนที่เราพูดมาด้วยว่าทุกคนทำด้วยตัวเองรัฐดูแลสังคมดูแลก็เป็นฐานใหญ่อันที่2ก็คือปัญหาที่เราพูดกันตอนต้น
ทำไมพนักงานราชการสื่อมวลชนคนทำงานกินเงินเดือน30,000 40,000ไม่ยอมไปหาหมอหรือไปใช้ระบบประกันสังคมใช้สิทธิประกันสังคมเพราะมีความรู้สึกว่ามันน้อยมันยุ่งแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรต่ออะไรมากมายมันน่าอัศจรรย์นะคะเช่นยกตัวอย่างเอางี้แล้วกันนะคะเช่นคนท้องนี่บอกว่าคลอดบุตรได้13,000ครับเหมาจ่ายนี่ดีมากเลยสู้กันมาหลายยกได้13,000เหมาจ่ายแต่ปรากฏว่าตอนไปฝากท้องต้องลางานตอนไปตรวจถ้าเกิดมีปัญหาระหว่างตั้งท้องเบิกอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่เกี่ยวได้ตอนออกคลอดอย่างเดียวถ้าเกิดแท้งลูกก็ยังมีปัญหาอีกเหมือนกันได้นิดๆหน่อยๆแทบไม่ได้อะไรพอหลังจากคลอดก็มีปัญหาอีกว่าอะไรจะได้อันนี้ยกเป็นตัวอย่างมันไม่ไปทั้งกระบวนอย่างเงี้ยค่ะหรือโยงไปถึงบำนาญอย่างที่ว่าก็จะมีสะดุดอยู่ตลอดรักษาพยาบาลแล้วกันค่ะอันนี้เห็นได้ชัดคนงานอยากได้คนที่มีรายได้น้อยอยากเข้าประกันสังคมอยากมีฐานพอเข้าปุ๊บ3 เดือนถึงจะได้รับสิทธิ์ที่จะไปหาหมอทั้งที่เขาอาจจะป่วยหรือเป็นปุ๊บแต่ทันทีที่คุณเข้าประกันสังคมพี่มีบัตรประกันสังคมปุ๊บสมัครคุณจะถูกตัดสิทธิ์จากบัตรทองคือคุณไปใช้บัตรทองก็ไม่ได้คุณจะไปใช้ประกันสังคมก็ไม่ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่คุณไปล็อกไว้ว่าถ้าไม่ครบ3 เดือนคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ แล้วคนที่ทำงานเนี่ยอันนี้คือโจ๊กว่ามันทำไมมันมีเงื่อนไขมากเลยหรือสู้ทำไปแล้วมีไอ้โน่นไอ้นี่ เป็นเงื่อนไขที่จะต้องไปอุทธรณ์เสร็จต้องไปสู้กันที่ศาลคือรวมความมาแล้วเนี่ยเงินมหาศาลซึ่งควรจะเป็นฐานให้กับคนทำงานกลับไปถูกเงื่อนไขของการบริหารจัดการซึ่งไม่เข้าใจและไม่มีส่วนร่วมอย่างจริงจังจากคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้กฎหมายประกันสังคมเนี่ยค่อนข้างล้าหลังแล้วก็ถูกเรียกร้องให้มีการแก้ไขมาเป็นลำดับไม่น่าเชื่อนะคะว่าเข้ารัฐบาลชุดที่แล้วเอาเข้าไปก็ผลักดันกันจนผ่านกรรมธิการสภาผู้แทนราษฎรผ่านวาระ3มาเข้าสู่วุฒิสภากำลังเริ่มที่จะเข้าวุฒิสภาแต่พอดีมีการยุบสภากฎหมายนี้ก็จะตกไปครับขบวนคนทำงานก็เราจัดเวทีเรื่องนี้นะคะก่อนที่จะเสนอความเห็นต่อรัฐบาลบอกว่าให้มันตกไปเถิดแล้วก็เอาเพราะมันไม่สมบูรณ์คือแก้มาแล้วก็ไม่สมบูรณ์ขอเอากฎหมายเข้าชื่อของภาคประชาชนซึ่งกำลังเข้าคิวอยู่พอดีแทนซึ่งก็โชคดีว่ารัฐบาลก็รับคือฉบับนั้นตกแล้วก็เอาฉบับนี้เข้าแต่ว่าเอาแขวนไว้เฉยๆตั้งแต่พฤศจิกา54ยังคาอยู่พฤศจิกา54เกือบ1 ปีแล้วเกือบ1 ปียังไม่เอาเข้าวาระอันนี้สะท้อนให้เห็นปัญหาซึ่งมันน่าสนใจว่ามีเรื่องราวมากมายแต่ทำยังไงถึงจะมาสู่การแก้ไขได้ซึ่งขบวนคนทำงานที่ว่าเนี่ยให้ครอบคลุมอิสระโปร่งใสเนี่ยอยู่ในคอนเซปต์อยู่ในแนวคิดของกฎหมายฉบับนี้ครับค่ะคือพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็อาจารย์พูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆมากมายแล้วก็ปัญหาหนึ่งเรื่องการบริหารจัดการที่หลายคนมองว่าไม่อิสระอาจารย์สุนีก็พูดหลายต่อหลายครั้งว่าไม่อิสระแล้วก็ดูมันชอบกลยังไงอย่างเงี้ยครับที่หลายคนมองว่ามันไม่อิสระแล้วก็มันเหมือนตรวจสอบไม่ได้มันดูไม่ชอบมาพากลเนี่ยหมายความว่ายังไงครับอาจารย์ตรงนี้คือแท้ที่จริงเนี่ยเขาก็มีระบบไตรภาคีเช่นมีผู้แทนฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยแต่เนื่องจากกติกาที่ออกแบบไว้ในส่วนนั้นเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เพียงพอแล้วก็ไม่ได้มีหลักประกันการมีส่วนร่วมของคนผู้ประกันตนอย่างแท้จริงอันนี้ง่ายๆอันที่2ก็คือกองทุนที่ใหญ่โตเกี่ยวข้องกับภารกิจของหลายหน่วยงานเนี่ยไปอยู่ในส่วนของกระทรวงแรงงานเท่านั้นแท้ที่จริงแล้วกองทุนระดับเนี้ยมันควรจะมีการบริหารงานที่เป็นอิสระมีคณะกรรมการที่ไม่ขึ้นต่อรัฐบาลคือคล้ายๆกับว่าสามารถบริหารจัดการได้อย่างอิสระแล้วก็เขาเสนอให้เปลี่ยนแปลงระบบการเลือกกรรมการให้มันกว้างขวางแล้วก็ให้มีตัวแทนจากคนงานเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเพื่อจะนำไปสู่เพราะคนถ้ามาจากตัวแทนของคนประกันตนที่เข้าใจเรื่องเนี่ยเขาไม่ออกหรอกระเบียบอะไรที่มันเฉยๆที่มันล้าหลังที่มันไม่เป็นธรรมเต็มไปหมดเนี่ยแล้วแก้ยากมากเลยทั้งที่บางเรื่องรัฐมนตรีเซ็นนิดเดียวก็แก้ได้นะคะแต่เสนอไปเยอะแยะเลยตั้งแต่คนงานเสนอเองแม้แต่นายจ้างก็เสนอคณะกรรมการใครต่อใครเสนอเยอะแยะแต่ไม่มีการแก้เพราะฉะนั้นมันต้องรื้อระบบตรงนี้นิดนึงอันที่2เงินทุนเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยตีสัก100,000 ล้านเป็นเงินที่แต่ต้องเอาไปลงทุนถ้าคุณมีเงิน100,000 ล้านอยู่ในมือแล้วคุณบริหารเก่งไม่ให้เงินศูนย์แต่ขณะเดียวกันก็ให้มันงอกเงยบนฐานที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็คิดว่าควรจะมีมืออาชีพที่เก่งๆเนี่ย
ถูกคัดเลือกโดยกรรมการที่มาจากความโปร่งใสที่มาจากการมีส่วนร่วมเนี่ยกรรมการเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การลงทุนที่โอ้โหแสนล้านอาจจะเป็น200,000,000,000 300,000,000,000เพราะว่าก็ทีเวลาในทุนเขาลงทุนเขายังรวยขึ้นนะทำไมกองทุนนี้ลงทุนไปแล้วบ่นไปเรื่อยๆว่าเงินจะหมดลดน้อยลงไปก็ไม่ลดแต่ไม่งอกเงยสองก็คือสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตเขาบอกว่าไปมีกฎระเบียบไว้ข้อหนึ่งที่โดนวิจารณ์หนักมาก10%เป็นเงินบริหารค่าบริหารจัดการซึ่งคนรู้สึกว่าถ้าคนที่มาจากจิตวิญญาณของคนดูแลผลประโยชน์ของผู้ประกันตนซึ่งมีเยอะแยะเนี่ยก็น่าจะไม่ต้องใช้ถึง10 ล้านไหม10 ล้านของเงิน200,000,000,000น่ะสมมตินะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช้หมดหรอกแต่ว่าช่องมันเปิดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นำไปสู่การบริหารจัดการที่ถูกวิจารณ์หนักเช่นระบบคอมพิวเตอร์ 2,000 ล้านเช่นประชาสัมพันธ์มีรูปรัฐมนตรียืนอยู่แถวป้ายต่างๆ10 ล้านยกตัวอย่างเงี้ยคนงานเนี่ยกว่าจะได้เงินไปขอเบิกค่าป่วยค่าคลอดลูกค่าทำฟันไม่เกิน800ไม่เกินนั้นนี้เงื่อนไขเต็มไปหมดเลยแต่เวลามาบริหารจัดการเนี่ยเงิน10 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านทำไมมันง่ายจังเขาก็อย่างเงี้ยค่ะเป็นฐานใหญ่ที่คนรู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมคือเงินอย่างเงิน100,000 ล้านถ้าเป็นงบบริหารจัดการ 10% ใช่ไหมครับอาจารย์ก็ประมาณ10,000 ล้านที่ต้องเอาไปใช้ในการบริหารจัดการเรื่องค่าโฆษณานู่นนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับไปต่างประเทศที่โดนวิจารณ์หนักมากแล้วคนก็ตั้งคำถามบอกว่าอันนี้แซวแบบชาวบ้านเขาบอกว่าเอาไปดูงานกันจังเลยไปดูมาแล้วไม่เห็นมันระบบมันจะดีขึ้นเลยทำไมมันยังแย่เหมือนเดิมเสียดายตังค์นึกถึงคนงานนะคะเงินเดือนแค่วันละ200 บาทขั้นต่ำเก็บเงินทุกกระเบียดเกษียณพอตกงานน้ำท่วมหมดสิทธิ์ไปเฉยๆเลยค่ะเขาตอนนี้เงื่อนไขเยอะนะคะเช่นพอคุณตกงานระเบียบบอกว่าคุณต้องจ่าย2 เท่าเพราะคุณไม่มีนายจ้างคนตกงานยิ่งให้จ่าย2 เท่าก็ทิ้งเลยพอทิ้งเลยที่จ่ายมา10 ปี15 ปีของเขาศูนย์เปล่าอันนี้ก็ลักลั่นแล้วยังแก้ปัญหาไม่ตกอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งคนงานบ่นมากก็คือนายจ้างหักเงินเขาแล้วไม่ส่งกองพเนินหลายพันล้านบาทไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีน้ำยาไม่มีปัญญาในการไปจัดการเอาเงินเหล่านี้กลับเข้ามาแล้วก็ไม่มีบทลงโทษทำให้นายจ้างได้ใจเงินไม่ได้ไม่พอแต่สิ่งที่คนงานเจอเรื่องเยอะนะคะเมื่อเขาไปใช้สิทธิ์เขาใช้ไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เขาเสียเงินไปตลอดปี1 2 ปียกตัวอย่างหรือ6 เดือนอะไรก็ตามพอไปถึงระบบฐานของประกันสังคมไม่มีชื่อเขาอยู่มันน่าจะปวดนะคะแล้วบทลงโทษเหล่านี้น้อยมากแต่ขณะที่คนงานคนประกันตนเนี่ยเขาทุกบาททุกสตางค์มีค่ามีความหมายเขามากเลยเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถ้าไม่แก้ที่มาของกรรมการไม่แก้ความเป็นอิสระไม่แก้กระบวนการที่ออกระเบียบอะไรให้มันดีกว่านี้ก็ไม่มีทางที่จะมานั่งแก้ปัญหาเขาอุทธรณ์กันตลอดเวลาค่ะเงินนิดๆหน่อยๆจนบางคนก็หนีไปเหนื่อยเพราะมันไม่คุ้มค่ากับกระบวนการตามงานต้องอุทธรณ์เยอะแยะมากมายนึกภาพระบบราชการนะคะว่ามันแสนจะยืดยาวขนาดไหนครับคือร่างกฎหมายของภาคประชาชนที่เข้าสภาไปแล้วเนี่ยคือมีการกำหนดไหมหรือดีไซน์ความอิสระขององค์กรนี้ไหมครับอาจารย์ชัดเจนเลยค่ะกำหนดไว้ด้วยคือร่างนี้เป็นร่างแก้ไขทั้งฉบับครับคือเดิมตอนนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมอยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานค่ะกองทุนประกันสังคมก็อยู่ในส่วนของกระทรวงแรงงานครับแล้วที่ดีไซน์ไว้ล่ะครับอาจารย์ความอิสระที่ว่าเนี่ยมันควรจะออกมาจากกระทรวงแรงงานเลยไหมครับแค่ที่จริงแล้วเขาก็ยังไม่ได้ตัดขาดว่าต้องมาทำเป็นเหมือนกองทุนอิสระเช่นไม่เหมือนสปสช.หรือไม่เหมือนกองทุนรายใหญ่ๆขนาดนั้นเพียงแต่ว่าให้กระบวนการที่มาที่ไปของกรรมการเนี่ยชัดเจนแล้วก็กรรมการเนี่ยเขาเรียกอะไรประธานกรรมการของกองทุนเนี่ยไม่ควรจะมาจากปลัดหรือไม่ควรจะมาจากรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็ควรจะทำแบบนี้แต่ที่สำคัญคือที่มาขององค์ประกอบของกรรมการแล้วก็ระเบียบที่บอกว่าคุณไม่ต้องไปสังกัดอยู่ในกรมเดิมมันอยู่แค่กรมค่ะมันจะอยู่แค่กรม1ของกระทรวงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังให้กระทรวงเนี่ยกำกับอยู่ได้หรือจะยกให้นายกเลยก็ได้เขาก็สู้ไปถึงขั้นนั้นถ้านายกมาเป็นประธานคือคล้ายๆให้ภาพมันใหญ่ขึ้นขณะเดียวกันก็ซอยที่มาของกรรมการต่างๆให้มันชัดขึ้นนะคะอันนี้ก็พูดเป็นถึงเข้าสภาจริงๆก็คงมีการแก้ไขกันเยอะแต่ว่าแนวคิดอย่างเช่นกระบวนการไตรภาคีที่ถูกวิจารณ์กันมากเนี่ยระเบียบเขาออกมาอย่างนี้ค่ะเช่นไตรภาคีมาจากสหภาพแรงงานหรือสหภาแรงงานซึ่งกฎหมายบอกว่าสภาแรงงานก็มีสมาชิกมาจากสหภาพแรงงานอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
คนเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานมีไม่กี่แสนคนเมื่อเทียบกับคน10 ล้าน สองก็คือในกระบวนการของสภาแรงงานสหภาพแรงงานเหล่านั้นเนี่ยไปออกระเบียบว่าคุณมีสมาชิก20 คนนับ1 เสียงครับสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งใหญ่โตมีอยู่ 5,000 คนบางสหภาพ 3,000 คน1 เสียงครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเลือกตัวแทนของแรงงานที่เข้าไปอยู่ในกรรมการประกันสังคมก็เลยกลายเป็นว่าได้แต่หน้าซ้ำๆจากกลุ่มที่ถ้าใช้คำพูดตรงไปตรงมาเขาบอกว่าเป็นตั้งฐานสหภาพไว้10 คน20 คน10 คน20 คนแต่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อแรงงานชัดเจนเลยตามภารกิจของตัวเองในฐานะสหภาพแรงงานขณะที่สหภาพแรงงานที่เข้มแข็งขยายฐานของตัวเอง 3,000 คน 1,000 คน 5,000 คน1 เสียงพอนับเสียงของการโหวตก็จะแพ้ครับอันนี้พูดแบบรูปธรรมแต่เนื้อแท้ก็คือเขาบอกว่าแรงงานนอกระบบก็ต้องออกแบบที่ทำให้เขามามีสิทธิ์เลือกตัวแทนเขาด้วยเมื่อคุณจะขยายไปถึงแรงงานนอกระบบขยายไปถึงที่นั่นที่นี่ที่ไม่มีสหภาพแรงงานดีไซน์ตรงนี้จึงออกมาว่าต้องมีสัดส่วนหลายอย่างซึ่งถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเรามีร่างทุกร่างเลยค่ะโดยเฉพาะร่างของภาคประชาชนหรือไม่ก็สอบถามได้นะคะว่าเราควรจะทำยังไงเพราะว่าในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยเผื่อท่านให้แง่คิดเวลาจะเข้าไปสู่กรรมาธิการนะคะยังมีหลายเรื่องค่ะอันนี้ร่างที่พยายามทำให้ดีที่สุดแต่อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าพอเวลาไปถกเถียงกันในสภานะคะก็ยังอาจจะมีประเด็นโต้แย้งท่านช่วยให้ความเห็นเป็นระยะเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าครอบคลุมให้ได้30 ล้านคนขยายสิทธิประโยชน์โดยความเป็นอิสระที่มาของการมีกรรมการซึ่งจะเกี่ยวข้องกับท่านนอกเหนือจากแบบเดิมคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดไปถ้าเงินจำนวนแสนล้านมีการเอาไปลงทุนเขาออกแบบตรงนี้ไว้ชัดค่ะมีมืออาชีพที่เอามาสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะอย่างนั้นใช่ไหมครับถ้าเลือกเรียกว่ากรรมการบริหารกองทุนครับที่เป็นแบบเหมือนที่มาที่ไปให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าจะใช้ใครก็ได้ในส่วนราชการซึ่งข้าราชการเราก็จะไงจะลงทุนไม่เก่งนะใช่ก็จะไม่คล่องเท่าไหร่แต่ไม่โทษเขาสักทีเดียวค่ะเมื่อถูกออกแบบแต่ต้นให้ไปเป็นหน่วยงานของราชการมันก็จะต้องเป็นไปตามระบบของราชการนึกภาพออกไหมคะคำว่าอยู่ในสังกัดราชการมันก็ทั้งระเบียบทุกอย่างมันเป็นระเบียบของราชการแต่ถ้าบอกว่าบริหารงานเป็นอิสระอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะหมายถึงว่ากรรมการออกแบบใหม่กรรมการร่างระเบียบใหม่ๆโดยไม่จำเป็นต้องไปยึดแบบส่วนราชการมันก็พันกันไปถึงโน่นอย่างเงี้ยครับคณะกรรมการมาจากส่วนต่างๆที่อาจารย์ได้ว่าไปผู้แทนแรงงานที่กว้างขวางให้มีหลักประกันว่าเขาต้องมามีส่วนร่วมชัดเจนออกความเห็นเกี่ยวกับกองทุนนี้มีมติตัดสินใจได้ด้วยมีความมีอำนาจด้วยว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็หวังแล้วก็มีกรรมการกองทุนเพื่อมาบริหารจัดการเรื่องการลงทุนต่างหากคือแยกต่างหากแต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการบอร์ดชุดนี้ค่ะอ๋อครับให้ท่านถ้าเป็นไปได้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานก็น่าจะดีอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์เพราะแท้ที่จริงแล้วในสิทธิประโยชน์เนี่ยในอนาคตนะคะเพื่อพัฒนาเช่นมันอาจจะถูกออกแบบไปว่านอกเหนือจากฐานตามกฎหมายของแนวคิดประกันสังคมแค่นี้เนี่ยมันอาจจะยกระดับไปสู่ฐานของการสร้างระบบสวัสดิการสังคมทั้งระบบเขาบอกว่าควรจะทำให้ประกันสังคมยกระดับไปสู่การเป็นสวัสดิการสังคมทั้งระบบครอบคลุมทุกผู้คนให้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงแค่เฉพาะหน้าของการแก้ไขในเรื่องหลักๆแต่แท้จริงมันต้องยกระดับไปสู่การสร้างฐานสวัสดิการสังคมซึ่งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายชุดที่พิจารณาปรับปรุงกฎหมายสวัสดิการสังคมก็กำลังศึกษาทั้งระบบอยู่เหมือนกันเพราะว่าประกันสังคมมันตั้งแต่เกิดเนาะเด็กมาได้400อย่างเงี้ยทุกคนก็หัวเราะแล้วก็ได้แค่อายุ6 ปีหมดสิทธิ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะนี่เกิดนะหรือคลอดที่เรายกตัวอย่างว่าคลอดก็ไม่ดูแลเรื่องก่อนจะคลอดนะได้แค่คลอดวันเดียวจบแล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการเขาเรียกว่าไปหาหมอเช่นคนก็จะรู้สึกว่าทำยังไงที่หมอที่ดูแลคนไปหาประกันสังคมเนี่ยจะมีหมอที่มากขึ้นชำนาญแล้วก็ดูแลคนไข้คนป่วยที่มาจากประกันสังคมที่จริงๆมันต้องตอบคำถามหลายอย่างพอสมควรครับอาจารย์อย่างตอนนี้หลายคนก็มองว่าถ้าเป็นยาที่ใช้สิทธิตามประกันสังคมก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งข้าราชการก็อีกเกรดหนึ่งบัตรทองก็อีกเกรดหนึ่ง
แต่ก็เหมือนกับเรายึดหลักนี้แล้วกันนะคะว่ากฎหมายประกันสังคมอย่างน้อยที่สุดณวันนี้ขยายวงจาก11 ล้านให้ได้เพื่อนำไปสู่30 ล้านก่อนหลังจากนั้นก็สร้างกรรมการกองทุนต่างๆให้ชัดเจนบอร์ดบริหารที่มาจากความเป็นอิสระให้มากขึ้นแล้วก็สามารถออกระเบียบของตัวเองที่ไปรื้อระเบียบทั้งหมดเลยค่ะเกือบจะเรียกว่าสิทธิประโยชน์ต้องรื้อหมดเลยท่านไปอ่านแต่เขาไม่เข้าใจหรอกสิทธิประโยชน์นี้จะได้เมื่อทำงานมา3 เดือนภายใน5 เดือนอันนี้ได้ทำงานภายใน6 เดือนภายใน8 เดือนคืองงไปหมดทุกคนแม้แต่นักกฎหมายอ่านยังต้องงง นึกถึงคนงานครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายให้ความสำคัญนะคะจึงคิดว่าเป็นเรื่องว่า1เป็นกฎหมายเข้าชื่อที่มาจากการสกัดบทเรียนปัญหาอุปสรรคที่ชัดเจนในรอบ20 ปีมานี้ของคนผู้ประกันตนตัวเองเราจัดเชิญพนักงานมหาวิทยาลัยมาด้วยนะคะเชิญสื่อมวลชนเชิญคนที่ทำงานระดับสูงแล้วก็มาดูด้วยกันแล้วทุกคนก็ยอมรับว่ามาช่วยกันดีกว่าเงิน100,000 ล้านหลาย100,000 ล้านนี่เป็นเงินของเราทุกคนไม่ใช่เงินของคนงานคนตอนแรกมันนึกว่าของคนงานในโรงงานเงินของเรารัฐบาลก็ใช้ภาษีของเราส่วนรวมมาสมทบในกองทุนนี้แล้วรัฐบาลยังติดหนี้อยู่หลายหมื่นล้านนะก็รีบเอามาคืนด้วยคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะไม่จ่ายไม่จ่ายนะคะยืมไปจากกองทุนนี้ใช่ไหมมีหน้าที่ต้องจ่ายแต่ไม่จ่ายแล้วก็ตอนน้ำท่วมถ้าเราได้ยินคำวิจารณ์ขอส่งท้ายนิดนึงให้กลุ่มทุนกู้เงินประกันสังคมดอกเบี้ยต่ำได้แต่พอถึงคนงานออกระเบียบมากมายจนกระทั่งคนงานซึ่งถูกน้ำท่วมแล้ววันนี้มีจำนวนหนึ่งยังไม่ได้กลับเข้าทำงานเลยเนี่ยไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ประกันตนเพื่อขอกู้ยืมเงินประกันสังคมอันนี้คือความซับซ้อนที่ตอบคำถามได้เลยว่าขอความเป็นอิสระขอความโปร่งใสแล้วก็ขอกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงก็จะนำไปสู่กฎหมายประกันสังคมที่สร้างรากฐานของสวัสดิการสังคมให้ทั้งระบบอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้เป็นร่างเดียวไหมครับอาจารย์ที่มีอยู่ที่จะให้สภาได้มีการพิจารณามีร่างอื่นมาแข่งไหมครับเฉพาะหน้ายังนะคะแล้วเราก็ขอร้องรัฐบาลว่าคุณไม่ต้องรอร่างรัฐบาลได้ไหมคุณกรุณาถือเอาร่างของภาคประชาชนเนี่ยเป็นตัวตั้งเลยได้ไหมรัฐบาลก็เขาไปยื่นหนังสือ5 รอบแล้วถึงรัฐมนตรีชุมนุมก็แล้วทำอะไรก็แล้วเพิ่นทิ้งท้ายประโยคนี้ควรจะบอกว่าการุณานำกฎหมายนี้เข้าสู่วาระของการพิจารณานับ 1สักทีแล้วก็ใช้อำนาจของสภาคือท่านไม่เห็นด้วยกับเรื่องใดท่านก็ไปใช้สิทธิ์ในฐานะท่านเป็นสสคนงานและภาคประชาชนก็มีสิทธิ์1 ใน 3ของการเป็นกรรมาธิการท่านมีสิทธิ์2 ใน 3ท่านก็ไปเถียงกับคนงานเอาละกันในเวทีของสภาแต่อย่าใช้วิธีดองเรื่องเพราะว่ามันสูญเสียโอกาสสิทธิประโยชน์ของคนหลาย10 ล้านคนแล้วก็จะช่วยรัฐบาลทางอ้อมด้วยก็คือถ้าเขาได้รับสิทธิดีก็เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลนะไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อเขาตามลำพังที่ช้านี่สักนิดหนึ่งในตอนท้ายครับอาจารย์มันติดอยู่ในขั้นตอนไหนหรือยังไงพอรู้กันไหมครับว่ามันถึงช้าครับคือรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ต้องมีร่างรัฐบาลก็ได้ครับซึ่งก็มีนะคะหลายฉบับเข้าสู่สภาโดยไม่ต้องมีร่างรัฐบาลแต่รัฐบาลมาอ้างตลอดบอกว่าต้องมีร่างรัฐบาลซึ่งรัฐบาลมีร่างอยู่แล้วแต่รัฐบาลก็ไม่ยอมเอาเข้ามาประกบคนก็ตั้งคำถามแบบแรงๆบอกว่าการเอากองทุนประกันสังคมออกเป็นอิสระมันกระทบกระเทือนต่อหน่วยราชการกระทบกระเทือนต่อนักการเมืองจำนวนไม่น้อยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบอร์ดของประกันสังคมยกตัวอย่างนี้นะคะเกี่ยวข้องจำนวนไม่น้อยกับเรื่องที่ติดลบหน่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านพิสูจน์ความเขาเรียกว่าลบคำคอรหาใดๆด้วยการที่เอากฎหมายของรัฐบาลเข้ามาหรือถ้าไม่เอาเข้าก็เอาร่างของประชาชนเข้าไปเลยท่านทำได้อยู่แล้วไม่มีกติกาห้ามพิสูจน์ความจริงใจตรงนี้ค่ะแล้วก็ให้มันอย่างน้อยสักพฤษภาวันกรรมกรสากลให้มันได้จบออกมามันน่าจะดีมากเลยนะคะก็อยากชวนท่านผู้ชมนะคะว่าช่วยกันไปผลักดันด้วยตอนนี้มีอย่างนี้ค่ะเขากำลังล่ารายชื่อผู้สนับสนุนคือ10,000 กว่าชื่อเขาส่งไปแล้วตอนนี้เขากำลังระดมว่าทุกท่านช่วยกันลงชื่อว่าช่วยกันผลักดันให้กฎหมายเนี่ยเข้าสู่สภาสักทีหนึ่งอาจจะได้100,000 คนได้50,000 คนไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายรายชื่อค่ะแต่ว่ามันหมายความว่าไปสู่การผลักดันต่อสภาต่อรัฐบาลว่านี่นะคนรอเยอะแยะไปหมดเขากำลังทำกันอยู่ครับยังไงเดี๋ยว
คงให้ติดตามกันต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็คุยกันครั้งใดก็มีอารมณ์ร่วมไปทุกที นะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็มีผลกระทบหรือได้รับผลกระทบจากเรื่องประกันสังคมที่ว่านี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับท่านอาจารย์สุนีชัยรสครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ค่ะ สวัสดีค สวัสดี รั ค่ะ บ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับกับรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ยังไงก็สามารถมาติดตาม ส่งความเห็นมาบ้างนะคะ หลังจากชมแล้ว ที่อยู่ที่ได้โชว์ตรงนี้นะครับ มีช่องทางต่างๆ ที่เราจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ขออนุญาต ครับ หนึ่งวิได้ไหมคะ ครับ มีรายงานประจำปีของคปกออกมาแล้วนะคะ ท่านสามารถขอชมได้ เขาเรียกว่ามาขอใช้ มาขอได้ มาขอ นะครับ เอาหนังสือไปดูได้ ครับ หรือจะดูในเว็บไซต์นะคะ แต่มีหนังสือออกมาแล้วค่ะ ครับเป็นรายงานประจำปี 2554 คือปีที่แล้วนะครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วครับ มาพบกันใหม่กับรายการปฏิรูปกฎหมายกับคปก.ทาง Bangkok TV ตรงนี้ วันนี้ผมยศพร พยุงสุวรรณแล้วก็ทีมงานในรายการทุกคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ